สวัสดีค่ะกลับมาพบกับครูนุนนี่ในรายการ Software Talks New ค่ะวันนี้ครูนุนนี่จะมาอัปเดตเทรนด์และเทคโนโลยีระดับโลกที่เป็นกระแสกันนะคะว่าในวันนี้เรามีกระแสโลกอะไรบ้างที่น่าติดตามนะคะสำหรับในวันนี้ค่ะครูนุนนี่หยิบยกในเรื่องของอีลอนมัสก์ค่ะตอนนี้นะคะเขาก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อของ Twitter เป็นชื่อ X เรียบร้อยแล้วค่ะซึ่งตอนนี้อีลอนมัสก์นะคะก็พร้อมที่จะปั้นตัว X นะคะเป็นซุปเปอร์แอปเหมือนกับ WeChat ค่ะซึ่งเป็น WeChat นะคะก็จะเป็นแอปพลิเคชันชื่อดังจากทางฝั่งประเทศจีนนะคะอีลอนมัสก์ได้โพสต์บน X ในสัปดาห์ก่อนค่ะว่าจะเพิ่มการสื่อสารที่ครอบคลุมและสามารถจัดการการเงินทั้งหมดของคุณได้เลยค่ะโดยอีลอนมัสก์หวังว่าการขยายการเติบโตของ X จะช่วยเพิ่มรายได้หลังจากบริษัทสูญเสียรายได้จากงานโฆษณาเกือบครึ่งเลยนะคะหลังจากอีลอนมัสก์ซื้อแพลตฟอร์ม X หรือว่า Twitter เก่ามาค่ะเมื่อ11 ปีที่ผ่านมานะคะบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีอย่าง Tencent ได้เปิดตัวแอปพลิเคชัน WeChat ในปี 2554 ค่ะซึ่งปัจจุบันเรียกได้ว่าได้รับความนิยมสูงมากๆนะคะ WeChat มีคนใช้งานเกือบ 1.4 พันล้านคนในประเทศจีนนะคะยกให้เป็นหนึ่งในซุปเปอร์แอปอันดับต้นๆเลยที่ให้บริการทั้งในเรื่องของการส่งข้อความนะคะการโทรด้วยเสียงวิดีโอโซเชียลมีเดียการส่งอาหารชำระเงินผ่านมือถืออาจจะเล่นเกมดูข่าวสารรวมไปถึงการนัดมีตติ้งต่างๆด้วยเช่นกันค่ะเหมือนเป็นการรวมตัว WhatsApp Facebook Apple Pay Uber Amazon และ Tinder อื่นๆอีกมากมายให้รวมอยู่ในตัว WeChat เลยค่ะเรียกได้ว่า WeChat นะคะนอกจากจะทำได้ทั้งหมดที่พูดมาแล้วยังสามารถทำนัดเดทได้เหมือนกับ Tinder ด้วยนะคะดูเหมือนว่าตอนนี้อีลอนมัสก์ก็กำลังพัฒนาตัว X นะคะหรือว่า Twitter สำหรับหลายๆประเทศทั้งฝั่งสหรัฐนะคะยุโรปและเอเชียและเป็นไปได้มากเลยที่ X จะกลายเป็นซูเปอร์แอปแพลตฟอร์มนะคะรวมสื่อสังคมออนไลน์และการชำระเงินด้วยดิจิทัลระดับโลกนะคะเรียกได้ว่าอีลอนมัสก์ก็พยายามที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัว S ของเขาเพื่อให้สามารถทำรายได้ได้มากขึ้นนั่นเองคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ใช้งานของเรานะคะที่สามารถที่จะเข้าไปใช้งานและทำธุรกรรมได้หลากหลายค่ะต่อไปค่ะ Apple นะคะตอนนี้กำลังทดสอบแชทบอท AI ที่คล้ายกับ ChatGPT ค่ะเรียกได้ว่าทุกค่ายตอนนี้กำลังร้อนแรงกันมากๆเลยนะคะในการตื่นตัวของตัว ChatGPT ที่เรียกได้ว่าฮอตฮิตระดับโลกเลยนะคะคุณนุนี่ก็ใช้งาน ChatGPT ค่อนข้างเยอะเหมือนกันและตอนนี้ในหลายๆอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็ภาคธุรกิจเนี่ยคิดว่าใช้ในเรื่องของ ChatGPT มากดังนั้นค่ายต่างๆนะคะที่เป็น Text Company ระดับโลกก็หันมาสนใจในเรื่องของการทำในเรื่องแอปพลิเคชันแนวนี้กันเกือบหมดแล้วนะคะตอนนี้ Apple ค่ะก็กำลังพัฒนา AI เช่นกันเพื่อท้าทายตัว OpenAI ของ Google และ Microsoft ค่ะรวมถึงผู้พัฒนาอื่นๆนะคะตามรายงานล่าสุดจาก Bloomberg โดย Mark Gurman นะคะกล่าวว่าบริษัทชั้นนำด้านเทคโนโลยีได้สร้างแชทบอทที่เหล่าวิศวกรเรียกกันว่า Apple GPT ค่ะโดย Apple ยังไม่ได้กำหนดแนวทางในการเปิดตัวเทคโนโลยีนี้ให้กับผู้ใช้นะคะแต่ว่ามีรายงานว่า Apple มีเป้าหมายที่จะประกาศเกี่ยวกับ AI ที่สำคัญในปีหน้าค่ะซึ่งรายงานระบุว่า Apple นะคะได้สร้างเฟรมเวิร์กของตัวเองค่ะที่มีชื่อเรียกว่า AJAX ในการสร้างโมเดลภาษาขนาดใหญ่ซึ่งเป็นระบบที่ใช้ AI ในการพัฒนาฟีเจอร์ต่างๆของ ChatGPT นะคะโดยตัว AJAX จะทำงานบน Google Cloud และถูกสร้างโดย Google JAX นะคะเป็นเฟรมเวิร์ก Machine Learning ของบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านการค้นหาก็คือ Google นั่นเองนะคะตามข้อมูลของ Bloomberg ค่ะ Apple กำลังนำตัว AJAX มาสร้างตัวโมเดลภาษาขนาดใหญ่และใช้เป็นพื้นฐานสำหรับเครื่องมือที่คล้ายกับ ChatGPT ค่ะในขณะที่บริษัทต่างๆอย่าง Google Microsoft และ Meta ได้เปิดตัว Generative AI มาแล้วนะคะเรียกได้ว่า Apple ก็มาหลังสุดเลยนะคะแม้ว่าบริษัทชั้นนำด้านเทคโนโลยีแห่งนี้จะเปิดตัวไปแล้วในผลิตภัณฑ์และแอปพลิเคชันต่างๆแต่ตอนนี้ Apple ก็กำลังพยายามที่จะพัฒนาเครื่องมือ AI ที่ตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งานค่ะซึ่งจะช่วยสร้างสรรค์ผลงานและรูปภาพการเรียงข้อมูลต่างๆให้ได้รับความนิยมนะคะเดี๋ยวเราก็รอดูกันว่าทั้งฝั่งค่าย Apple นะคะจะใช้งานได้ง่ายและน่าสนใจแค่ไหนค่ะไปดูในฝั่งของตัว Cyber กันบ้างนะคะ Cyber Security นะคะตอนนี้ค่ะรัฐบาลสหรัฐนะคะเปิดตัว Cyber Trust Mark
Trustmark ค่ะเพิ่มความน่าเชื่อถือของ IoT ค่ะโปรแกรมนี้มีชื่ออย่างเป็นทางการเรียกว่า US Cyber Trustmark นะคะมีเป้าหมายเพื่อช่วยให้ประชาชนมั่นใจได้ว่ากำลังซื้ออุปกรณ์ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่มีความปลอดภัยต่อการโจมตีทางไซเบอร์ค่ะ Internet of Things นะคะหรือว่า IoT ค่ะเป็นคำที่ครอบคลุมทุกอย่างตั้งแต่อุปกรณ์ติดตามการออกกำลังกายไปจนถึงกล้องแบบ Baby Monitor และตู้เย็นอัจฉริยะค่ะถูกพิจารณาว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงความปลอดภัยมานานแล้วนะคะโดยอุปกรณ์หลายตัวมักจะมาพร้อมกับรหัสผ่านเริ่มต้นที่ง่ายต่อการคาดเดาและไม่มีการอัปเดตความปลอดภัยอย่างเป็นประจำนะคะทำให้ผู้บริโภคหรือผู้ใช้ก็เสี่ยงต่อการถูกแฮ็กได้ง่ายค่ะทางด้านรัฐบาลของทางสหรัฐกล่าวว่าระบบ Cyber Trustmark เป็นการยกระดับมาตรฐานสำหรับความปลอดภัยของ IoT ค่ะทำให้ประชาชนสามารถที่จะตัดสินใจในการที่จะซื้ออุปกรณ์ที่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้อย่างรอบคอบนะคะโดยข้อมูลรับรองความปลอดภัยของอุปกรณ์นั้นๆจะมีเครื่องหมาย US Cyber Trustmark ปรากฏบนผลิตภัณฑ์ที่ตรงตามเกณฑ์ความปลอดภัยที่ได้รับการยอมรับค่ะโดยกลุ่มผู้ค้าปลีกในสหรัฐนะคะที่จำหน่ายสินค้าหน้าร้านและออนไลน์รวมถึง Amazon และ Best Buy บริษัทชื่อดังนะคะอื่นๆที่เห็นด้วยกับตัว US Cyber Trustmark นะคะได้แก่ Cisco แล้วก็ Google LG นะคะรวมถึง Samsung ด้วยค่ะเรียกได้ว่าก็มีการยกระดับมาตรฐานของตัวอุปกรณ์ IoT ที่ใช้ในบ้านให้มีความปลอดภัยมากขึ้นเรียกได้ว่าได้รับ Certify จากทางรัฐบาลสหรัฐนะคะคิดว่าน่าจะได้เห็นเช่นกันในบ้านเรานะคะไปดูฝั่งจีนกันบ้างนะคะนักออกแบบ Shein ค่ะใช้ AI ลอกเลียนแบบผลงานค่ะนักออกแบบกลุ่มหนึ่งกำลังฟ้องร้อง Shein นะคะบริษัท Fast Fashion หนึ่งในผู้ค้าปลีกออนไลน์ที่เติบโตเร็วที่สุดของจีนนะคะมีมูลค่าถึง 66,000 ล้านดอลลาร์ในการขโมยผลงานนะคะของศิลปินอิสระครั้งแล้วครั้งเล่าค่ะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรูปแบบการฉ้อโกงที่ต่อเนื่องมายาวนานนะคะนักออกแบบคริสตาเพอรีและราริซามาร์ติเนสค่ะรวมถึงเจบารอนนะคะกล่าวว่าอัลกอริทึมการออกแบบของ Shein ไม่สามารถออกแบบได้ถ้าไม่มีต้นแบบซึ่งสร้างความเสียหายอย่างมากต่ออาชีพนักออกแบบอิสระนะคะโดยเฉพาะ AI ของ Shein นั้นฉลาดพอที่จะลอกเลียนแบบนะคะและมีศักยภาพมากในเชิงพาณิชย์ค่ะแม้ว่าข้อกล่าวหาจะเน้นในเรื่องของการใช้ AI ของ Shein แต่ก็ยังไม่ชัดเจนนะคะว่า Shein ใช้ AI ในกระบวนการออกแบบอย่างไรและดูเหมือนว่าบริษัทจะไม่ใช้ AI ลอกเลียนแบบที่ถูกกล่าวหาด้วยค่ะข้อกล่าวหาในคดีนี้นะคะกล่าวว่าการดำเนินงานของตัว Shein ค่ะละเมิดกฎหมายนะคะ Racketeer Influence and Corrupt Organization Act นะคะซึ่งเป็นพระราชบัญญัติองค์กรฉ้อโกงที่ได้รับอิทธิพลและ corruption นะคะมีตัวย่อว่า RICO นั่นเองค่ะซึ่งเป็นกฎหมายที่ได้รับการสร้างขึ้นนะคะในปี 2013 ค่ะและถูกใช้งานครั้งแรกนะคะต่อสู้กับกฎหมายนะคะองค์กรมาเฟียในอเมริกาค่ะในการขอพิจารณาคดีโดยคณะลูกขุนนักออกแบบกล่าวฟ้องว่าการประพฤติมิชอบของบริษัท Fast Fashion นะคะซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ไม่ได้เกิดจากองค์กรใดองค์กรหนึ่งแต่เกิดจากความร่วมมือกันโดยพฤตินัยค่ะโดยอ้างว่า RICO นะคะเกี่ยวข้องกับคดีนี้เนื่องจากมีการถูกสร้างขึ้นเพื่อจัดการกับการกระทำมิชอบในการดำเนินงานของบุคคลที่มีความผิดในกลุ่มธุรกิจนั่นเองค่ะมาดูทาง Google กันบ้างนะคะตอนนี้ Google กำลังทดสอบเครื่องมือ AI ที่สามารถเขียนบทความข่าวได้แล้วค่ะ Google กำลังทดสอบเครื่องมือที่ใช้ AI ในการเขียนข่าวนะคะโดยเริ่มนำเสนอข่าวไปยังสื่อสิ่งพิมพ์ค่ะตามรายงานจาก The New York Times นะคะบริษัทชั้นนำด้านเทคโนโลยีได้เสนอเครื่องมือ AI ให้กับ The New York Times แล้วก็ The Washington Post และ The Wall Street Journal ค่ะโดยเครื่องมือนี้นะคะมีชื่อเรียกการภายในชื่อว่า Genesis ค่ะสามารถจะรับข้อมูลและสร้างบทความข่าวได้นะคะโดย Google เชื่อว่าเครื่องมือนี้สามารถทำหน้าที่เสมือนผู้ช่วยส่วนตัวให้กับนักข่าวค่ะเพื่อให้นักข่าวมีเวลาในการทำงานส่วนอื่นๆมากขึ้นนะคะทางนี้บริษัทมองว่า Genesis เป็นรูปแบบของ Responsible Technology นั่นเองค่ะบางสำนักข่าวนะคะเช่น The Associated Press นะคะได้ใช้เทคโนโลยี AI เพื่อเขียนบทความต่างๆแต่เป็นเพียงข่าวบางส่วนนะคะเมื่อเทียบกับบทความข่าวทั้งหมดค่ะซึ่งยังคงเขียนโดยนักข่าวอยู่นะคะ
เครื่องมือของ Google อาจทำให้เกิดความกังวลเนื่องจากบทความที่สร้างขึ้นโดย AI ไม่ได้รับการตรวจสอบความถูกต้องหรือแก้ไขอย่างละเอียดนะคะอาจจะมีความเสี่ยงที่จะกระจายข้อมูลที่เป็นเท็จออกไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเว็บไซต์สื่ออเมริกัน CNET ได้เริ่มเขียนบทความโดยใช้ AI อย่างลับๆค่ะแต่กลับกลายเป็นเรื่องที่ทำให้บริษัทมีปัญหาเพราะส่วนใหญ่แล้วบทความที่สร้างขึ้นโดย AI ต้องแก้ไขมากกว่าครึ่งหนึ่งบางบทความมีข้อมูลผิดพลาดนะคะในขณะที่บางส่วนอาจจะมีการลอกเลียนแบบเนื้อหามาจากที่อื่นบางบทความในเว็บไซต์นี้นะคะตอนนี้มีการบันทึกข้อความของบรรณาธิการไว้ว่าเวอร์ชันก่อนหน้าของบทความนี้ได้รับการช่วยเหลือจาก AI และในเวอร์ชันนี้ได้รับการปรับปรุงโดยนักเขียนและทีมงานอย่างเป็นทางการค่ะเรียกได้ว่าตอนนี้ในวงการข่าวนะคะก็ใช้ AI มาช่วยเขียนแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังมีปัญหาในเรื่องของข้อมูลที่อาจจะไม่ได้มีการตรวจสอบนะคะเพราะว่า AI เขาก็อาจจะไปกวาดข้อมูลต่างๆมาแล้วก็มาทำการเขียนยังไงก็ยังต้องใช้คนนะคะในการที่จะ edit แล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องค่ะ Meta เปิดตัว Llama 2 ตัดหน้า OpenAI และ Bing Chat ค่ะตอนนี้ Meta Facebook ก็ไม่อยู่เฉยนะคะเร่งเปิดตัวแอปพลิเคชันตัวใหม่นะคะ Llama 2 ค่ะเป็นโมเดลภาษาใหม่ขนาดใหญ่ของ Meta หรือมีชื่อเรียกเต็มๆว่า Large Language Model Meta AI ซึ่งเป็น Open Source สำหรับการวิจัยและการใช้งานเชิงพาณิชย์โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะเพื่อสร้างทางเลือกในการตลาดค่ะนอกเหนือจากโมเดล AI และ OpenAI และ Bing Chat ที่คิดค่าบริการในราคาสูงแล้วนะคะ Llama 2 สามารถดาวน์โหลดได้ทาง Azure และ Windows ของ Microsoft ที่เป็นพันธมิตรคนสำคัญของ Meta Facebook ในการเปิดตัวและให้บริการโมเดล AI ตัวนี้ค่ะก่อนหน้านี้นะคะ Mark Zuckerberg ค่ะได้โพสต์ข้อความบน Facebook ส่วนตัวนะคะว่า Meta พัฒนาโมเดล AI ที่เรียกว่า Llama เพื่อจะช่วยให้นักวิจัยและพัฒนางานของตนเองผ่านความสามารถในการสร้างบทสนทนาสรุปเนื้อหาที่เป็นลายลักษณ์อักษรและการแก้โจทย์ปัญหาทางคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อนค่ะซึ่งสาเหตุในการพัฒนาตัว Llama 2 ของ OpenAI เป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนนวัตกรรมเพราะช่วยให้นักพัฒนาจำนวนมากสามารถสร้างเทคโนโลยีใหม่ๆได้ง่ายขึ้นรวมถึงยังช่วยปรับปรุงคุณภาพด้านความปลอดภัยเนื่องจากผู้คนสามารถตรวจสอบและแก้ไขปัญหาที่อาจเกิดขึ้นได้ค่ะโดย Llama 2 นะคะได้รับการฝึกฝนอย่างละเอียดรวมถึงการใช้งานการฝึกข้อมูลเรียกว่าเรียนรู้มากกว่า AI ตัว Llama รุ่นแรกนะคะถึง 40% เลยค่ะพร้อมทั้งปรับปรุงโมเดล AI ที่พัฒนาขึ้นอย่างละเอียดโดยใช้ข้อมูลการสนทนาของมนุษย์มากกว่า1 ล้านประโยคนะคะและการเรียนรู้ความคิดของมนุษย์ด้วยเช่นกันค่ะเรียกได้ว่าทุกคนก็ตอนนี้กำลังปรับปรุงในเรื่องของการใช้อัลกอริทึมที่เป็น AI กันนะคะ Facebook ก็เล่นด้วยเช่นกันค่ะเรามาดูข่าวในประเทศกันบ้างนะคะตอนนี้ค่ะกทม.ร่วมกับ Google ค่ะรับบริจาคแล็ปท็อปเก่านะคะปรับปรุงใหม่ด้วย Chrome OS Flex ให้กับโรงเรียนในสังกัดกทม.ได้ใช้ค่ะกรุงเทพมหานครร่วมกับ Google ประเทศไทยหอการค้าอเมริกันในประเทศไทยและบริษัทเอกชนนะคะเปิดตัวโครงการรับบริจาคแล็ปท็อปค่ะและโน้ตบุ๊กที่ไม่ได้ใช้งานแล้วนะคะเพื่อนำมาลงระบบที่เป็น Chrome OS Flex ใหม่และนำไปใช้ให้กับโรงเรียนในสังกัดกทม.ค่ะโดยทางกทม.นะคะเปิดเว็บไซต์ค่ะ digitalclassroom.bangkok.go.th ค่ะเพื่อเป็นช่องทางการรับบริจาคเมื่อบริจาคแล้วมูลนิธิกระจกเงาจะบำรุงรักษาเครื่องและติดตั้งระบบปฏิบัติการในโรงเรียนนะคะเพื่อให้โรงเรียนสามารถที่จะนำไปใช้ต่อไปได้ค่ะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวว่าจริงๆแล้วนะคะการจัดซื้อคอมพิวเตอร์ให้โรงเรียนสามารถทำได้ค่ะแต่เมื่อพิจารณาจากปัญหานะคะขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่มีอยู่มากกว่า 400,000 ตันต่อปีนั้นนะคะการรับบริจาคแล็ปท็อปเก่าน่าจะดีกว่าค่ะเพราะซื้อใหม่ก็อาจจะเพิ่มปัญหาในเรื่องของขยะอิเล็กทรอนิกส์นะคะสำหรับการเปลี่ยนแล็ปท็อปที่นำมาติดตั้งตัว Chrome OS Flex นั้นนะคะคือการติดตั้งระบบปฏิบัติการใหม่สามารถติดตั้งได้ทั้ง Mac และ PC นะคะซึ่งจะรันบนระบบคลาวด์เป็นหลักค่ะโดยทาง Google นะคะก็บอกว่าเป็นระบบที่ปลอดภัยยังไม่เคยโดนโจมตีทางไซเบอร์ค่ะตอนนี้เริ่มมีการบริจาคเข้ามาแล้วนะคะจากทางบริษัท Advanced Info Service นะคะรวมถึงบริษัทเงินติดล้อนะคะก็เป็นผู้ร่วมบริจาคมากกว่าจำนวน300เครื่องค่ะส่วนสเปคเครื่องที่สามารถนำบริจาคได้นั้นจะต้องเป็นแล็ปท็อปที่มีสภาพสมบูรณ์นะคะพร้อมที่จะชาร์จแบตเตอรี่ที่ใช้งานจะต้องต่อเนื่อง60นาทีนะคะมีแรมตั้งแต่4 GB ขึ้นไปความจุต้องไม่น้อยกว่า16 GB นะคะแล้วก็มีกล้องหน้าไมโครโฟนลำโพงเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะคะในกรณีที่สภาพไม่สมบูรณ์นะคะก็จะส่งไปให้กับทางมูลนิธิกระจกเงาซ่อมแซมก่อนค่ะเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าองค์กรไหนหรือว่าท่านใดที่ฟังอยู่นะคะสนใจที่
ที่จะร่วมบริจาคนะคะแล็ปท็อปคอมพิวเตอร์ที่ไม่ได้ใช้แล้วก็เข้าไปในเว็บไซต์ที่เมื่อสักครู่คุณนี่บอกนะคะเป็น digitalcardroom.bangkok.go.th เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะคะก็เรียกได้ว่าได้บุญด้วยนะคะแล้วก็เป็นการกำจัดขยะที่เราไม่ได้ใช้แล้วให้เกิดประโยชน์มากขึ้นค่ะ CD Networks ค่ะรวม Media Discovery Platform เข้ากับ Digital Rights Management นะคะหรือว่า DRM ค่ะเพื่อปกป้องเนื้อหาดิจิทัลแบบครบวงจรค่ะ CD Network ค่ะเป็นผู้เชี่ยวชาญระบบเครือข่ายชั้นนำของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะคะในการให้บริการแบบ Edge ค่ะได้ประกาศร่วมมือกับ Erdeto ค่ะเพื่อผสานรวม Media Discovery Platform ของ CD Networks ค่ะที่มีความสามารถของ DRM นะคะในตัวได้เลยโซลูชันแบบบูรณาการนี้จะช่วยให้ผู้สร้างเนื้อหาและผู้จัดจำหน่ายมีการป้องกันเนื้อหาดิจิทัลแบบครบวงจรสำหรับธุรกิจสตรีมวิดีโอค่ะจุดเด่นของ DRM ใน CD Networks ก็คือจะมีในเรื่องของตัว Multi DRM ค่ะซึ่ง DRM ในตัวของ CD Networks จะตอบสนองความต้องการด้านการกระจายคอนเทนต์ที่ไม่ซ้ำกันขององค์กรนะคะที่ใช้ระบบ DRM ต่างๆสำหรับข้อกำหนดในการสตรีมค่ะการสนับสนุนนี้นะคะจะครอบคลุมอุปกรณ์ที่แตกต่างกันบนระบบต่างๆเช่น Google Apple Microsoft รวมถึงโปรโตคอลการสตรีมอื่นๆช่วยให้ลูกค้าสามารถใช้กลยุทธ์ในเรื่องของการป้องกันความปลอดภัยของผู้ใช้งานได้ตามความต้องการของเนื้อหาค่ะความยืดหยุ่นของเทคโนโลยี DRM จะเป็นแบบรวมของ CD Network ค่ะและทำงานได้ราบรื่นนะคะบนเทคโนโลยีแพลตฟอร์มการสตรีมอื่นๆได้ค่ะสามารถใช้ในเรื่องของการปรับขนาดได้นะคะอย่างเช่นว่า DRM พื้นฐานของ CD Network สามารถจัดการผู้ใช้ที่เพิ่มขึ้นได้อย่างรวดเร็วในช่วงที่มีความต้องการใช้งานที่สูงขึ้นนะคะแล้วก็ CD Networks ค่ะยังมีระบบการกระจายสื่อที่มีประสิทธิภาพสูงนะคะซึ่งสามารถรองรับทราฟฟิกค่ะปริมาณมากเนื่องด้วยเซิร์ฟเวอร์มีมากกว่า 200,000 เครื่องนะคะและตัว Points of Presence ค่ะหรือว่า POP นั่นเองนะคะมากกว่า 2,800 แห่งในกว่า 70 ประเทศและภูมิภาคค่ะ CD Network มีคุณสมบัติเฉพาะในการให้บริการสตรีมสดและเรียลไทม์คุณภาพสูงให้แก่ผู้ชมเป็นจำนวนมากค่ะการตั้งค่าความปลอดภัยที่ปรับแต่งได้โดยตัว DRM ในตัวของ CD Networks นี้นะคะก็ให้การตั้งค่าความปลอดภัยที่สามารถที่จะควบคุมได้โดยการปรับในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยได้เองตามประเภทที่ต้องการนะคะแล้วก็ระดับการป้องกันที่จำเป็นสำหรับเนื้อหาประเภทต่างๆค่ะสามารถให้บริการลูกค้าได้ทั่วโลกนะคะโดยตัว CD Network ก็ให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อให้แน่ใจว่าจะสามารถดูแลและแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วค่ะ Soft Debut ร่วมกับ Geable และ Cloudflare จัดงานวันก้าครั้งที่ 43 ค่ะ Soft Debut ร่วมกับ Geable และ Cloudflare ร่วมงานการประชุมเชิงปฏิบัติการดำเนินกิจกรรมบนระบบเครือข่ายสารสนเทศเพื่อพัฒนาการศึกษาหรือวันกล้าครั้งที่ 43 ในวันที่ 10 และ 12 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะกับแนวคิด Digital by Design ค่ะด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลที่หลากหลายในหัวข้อต่างๆทั้งการออกแบบบทบาทที่เกี่ยวข้องกับการปรับเปลี่ยนองค์กรสู่ดิจิทัลนะคะการออกแบบความมั่นคงความปลอดภัยทางไซเบอร์การออกแบบเทคโนโลยีดิจิทัลที่เหมาะสมหรือว่า ABCD ค่ะและการออกแบบกระบวนการทำงานแบบดิจิทัลนะคะโดยครั้งนี้นะคะ Soft Debut ได้นำเทคโนโลยีชั้นนำของ Cloudflare ทั้งในส่วนของเว็บแอปพลิเคชัน Firewall CDN DDoS Protection และ Zero Touch มาร่วมแสดงในงานและได้รับความสนใจจากผู้ร่วมงานจำนวนมากค่ะประชาสัมพันธ์งานอีเวนต์กันบ้างนะคะสำหรับงาน Scale and Speed Up Application ค่ะซึ่งเป็นงานของ Alibaba Pora DB นะคะก็จัดในวันนี้เลยนะคะสำหรับสาย Database ห้ามพลาดค่ะจะมี Cloud Talk ชวนให้มาร่วมเรียนรู้ตัว Scale และ Speed Up Application นะคะด้วย Alibaba Pora DB ค่ะที่นอกจากจะได้เปรียบเรื่องของความเร็วแล้วนะคะยังสามารถรองรับ Database ได้หลากหลายประเภทค่ะพร้อมทั้งมี Live Demo การทำงานจริงให้เห็นตั้งแต่ตัว Prevention แล้วก็ Migrate Data นะคะหากใครสนใจค่ะสามารถที่จะสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอค่ะเพื่อลงทะเบียนร่วมงานในวันนี้เลยค่ะ 11 สิงหาคมนะคะโดยงานเริ่มตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาค่ะณ Two Space นะคะ Center Point of สยามสแควร์ชั้น 4 ค่ะก็ถ้าเกิดวันนี้ใครมีเวลาก็ลองไปดูงานนะคะประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะสำหรับ 4 งานสัมมนาเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่แห่งปีค่ะจะจัดขึ้นในวันที่ 23 และ 24 สิงหานี้ค่ะโดยสมาคมผู้ใช้ดิจิทัลไทยหรือว่าดูก้าค่ะร่วมกับกระทรวงดิจิทัลนะคะจัด 4 งานสัมมนาเทคโนโลยียิ่งใหญ่แห่งปีค่ะได้แก่ Healthcare Technology Forum Summit ครั้งที่ 10 Digital HR Forum ครั้งที่ 6 Robotics Summit ครั้งที่ 6 ค่ะและ Big Data and Cloud Computing ครั้งที่ 5 ค่ะภายในงานจะพบกับงานสัมมนาวิชาการค่ะพร้อมรับฟังปาฐกถาพิเศษแล้วก็เสว
นาระดับสูงจากวิทยากรทั้ง4โครงการกว่า60ท่านเลยนะคะการแสดงนวัตกรรมดิจิทัลเทคโนโลยีและการถ่ายทอดประสบการณ์จากผู้เชี่ยวชาญความก้าวหน้าและประโยชน์จากเทคโนโลยีของผู้ประกอบการและผู้ใช้ IT ค่ะโดยงานจะจัดขึ้นในวันที่ 23-24 สิงหาคมนี้ณโรงแรม The Berkeley Hotel ประตูน้ำกรุงเทพค่ะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook นะคะของสมาคมผู้ใช้ดิจิทัลไทยหรือดูก้าได้เลยค่ะและมีอีกงานที่น่าสนใจนะคะครั้งแรกเลยค่ะในประเทศไทยกับงาน MongoDB Local Bangkok ค่ะขอเชิญเหล่านักพัฒนาซอฟต์แวร์ Developer ผู้ทำงานสาย IT ผู้ดูแลระบบฐานข้อมูลสถาปนิกตลอดจนผู้บริหารเทคโนโลยีสารสนเทศระดับสูงหรือว่า CIO และ CTO นะคะเข้าร่วมงาน MongoDB Local Bangkok ค่ะงานประชุมแบบพบปะผู้เชี่ยวชาญ MongoDB ใน1วันเต็มที่ออกแบบมาเพื่อผู้ใช้งานตัว MongoDB ที่สนใจเรียนรู้ทางเทคนิคนะคะโดยภายในงานคุณจะได้พบกับ Keynote พิเศษเกี่ยวกับการอัปเดตผลิตภัณฑ์ค่ะและประกาศล่าสุดจากผู้เชี่ยวชาญค่ะเซกชันอุตสาหกรรมและเทคนิครวมถึงเรื่องราวความสำเร็จจากลูกค้านะคะแล้วก็บริการให้คำปรึกษาส่วนตัวค่ะสามารถที่จะ ask the expert แบบไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะแล้วก็สามารถที่จะพบปะสมาชิกชุมชนที่เกี่ยวข้องสนใจเทคโนโลยีเช่นเดียวกันกับคุณค่ะหากใครสนใจสามารถสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอค่ะเพื่อลงทะเบียนเข้าร่วมงานในวันที่14กันยายนนี้นะคะตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะคะณ True Digital Park Grand Hall ค่ะสำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามฟังข่าว Software Talks New กันนะคะแล้วก็มาติดตาม True Nunny ใน Software Talks New อย่างนี้ได้ในทุกวันศุกร์นะคะแล้วก็ยังมีข่าวอีกมากมายที่น่าสนใจสามารถติดตามได้ผ่านช่องทาง YouTube VSM 365นะคะหรือว่าติดตามผ่านทางหน้า TikTok Software Talks New แล้วก็เรามีเทรดด้วยเช่นกันนะคะสนใจเทคโนโลยีระดับโลกอย่างนี้อย่าลืม Subscribe แล้วก็ติดตามเข้ามาค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ